สวัสดีครับในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันนี้คนที่เสียงดังที่สุดอาจไม่ใช่คนที่ชนะจริงๆแต่เป็นคนที่รู้จักควบคุมตัวเองและมองเกมอย่างทะลุปรุโปร่งวันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจ5กลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเจ้าเล่ห์ไม่หลงกลในเกมของพวกเขาและเปลี่ยนจากผู้ถูกเล่นให้กลายเป็นคนที่ควบคุมเกมได้นี่คือ EP 2 ของ5จิตวิทยาเอาชนะเหลี่ยมคนกลยุทธ์ที่แม้จะฟังดูง่ายแต่หากคุณฝึกฝนได้จริงชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเรามาพูดคุยกันต่อในหัวข้อที่6พูดด้วยความสุภาพแต่หนักแน่นเพราะคำที่เบาอาจหนักกว่าเสียงตะโกนในเกมของมนุษย์เสียงดังไม่ได้หมายถึงอำนาจแต่คนที่พูดน้อยพูดช้าและพูดด้วยความสุภาพกลับเป็นคนที่ทำให้ทั้งห้องเงียบได้ในพริบตาลองนึกภาพชายคนหนึ่งถูกใส่ร้ายต่อหน้าคนทั้งแผนกแทนที่จะโต้เถียงหรือตะโกนแข่งเขากลับหันมาสบตาคู่กรณีแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกว่าผมรับฟังนะแต่ก่อนเราจะพูดต่อเราควรแน่ใจไหมว่าสิ่งที่พูดคือเรื่องจริงทันใดนั้นความเงียบเข้าครอบคลุมทุกคนในห้องคู่กรณีที่พยายามใส่ร้ายกลับเป็นฝ่ายที่รู้สึกกดดันเพราะน้ำเสียงที่สุภาพนั้นไม่ได้แปลว่าขาดพลังแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็นในโลกนี้คนที่แสดงออกด้วยความโกรธมักถูกมองว่าขาดสติแต่คนที่แสดงออกด้วยความสงบแต่หนักแน่นกลับถูกมองว่ามีอำนาจเหนือกว่าจงจำไว้ความสุภาพคือเกราะที่ไม่มีใครทำลายได้ง่ายและความหนักแน่นคือดาบที่ทำให้คนตรงหน้าต้องหยุดคิดคำที่เบาอาจหนักกว่ากำปั้นคนที่เข้าใจหลักจิตวิทยานี้จะเป็นผู้คุมเกมในทุกสถานการณ์หัวข้อที่ 7อย่ายอมรับทุกอย่างโดยไม่ตรวจสอบอะไรเลยเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยข้อมูลที่หลอกคุณในโลกที่เสียงดังมากมายคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเชื่อทันทีเพราะมันง่ายกว่าการตั้งคำถามง่ายกว่าการค้นหาความจริงและง่ายกว่าการกล้าพูดว่าเดี๋ยวนะเรื่องนี้จริงหรือแต่คนที่ฉลาดจริงจะไม่ยอมรับทุกอย่างโดยอัตโนมัติเขาจะหยุดมองแล้วคิดผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังมีชายหนุ่มคนหนึ่งทำงานในบริษัทใหญ่วันหนึ่งมีข่าวลือว่าเขาไปใส่ร้ายหัวหน้ากับผู้บริหารทุกคนในทีมเริ่มตีตัวออกห่างโดยไม่มีใครถามความจริงกับเขาสักคนเดียวผ่านไป2 สัปดาห์ความจริงเปิดเผยข่าวลือนั้นถูกปล่อยโดยคนที่อิจฉาเขาเพราะอยากแย่งตำแหน่งขึ้นเงินเดือนชายหนุ่มคนนั้นยืนอยู่กลางออฟฟิศมองคนรอบตัวด้วยรอยยิ้มเจ็บลึกแล้วพูดเพียงว่าผมไม่โกรธพวกคุณผมแค่เสียใจที่ไม่มีใครถามผมตรงๆคุณเห็นไหมครับเพราะคนเรายอมรับข้อมูลเร็วเกินไปโลกจึงเต็มไปด้วยข่าวลือคำโกหกและกับดักที่ทำร้ายกันเองกฎของคนที่คุมเกมชีวิตได้อย่าเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินอย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็นและอย่าเชื่อแม้แต่ความคิดแรกของตัวเองจนกว่าจะตรวจสอบมันให้รอบด้านโลกนี้มีสิ่งที่คุณยังไม่รู้มากกว่าสิ่งที่คุณคิดว่ารู้และการเชื่อตามโดยไม่คิดคือการยอมให้คนอื่นคุมใจคุณจิตวิทยาข้อนี้ไม่ใช่แค่การป้องกันตัวเองแต่มันคือการสร้างอำนาจเงียบที่ทำให้คนอื่นเกรงใจคุณเมื่อคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อทุกคำคนที่พยายามหลอกจะรู้ทันทีว่าคุณไม่ใช่เหยื่อที่ง่ายอีกต่อไปหัวข้อที่ 8ใช้หลักการสะท้อนกลับเมื่อเขาโจมตีเราก็ให้เขาเห็นเงาของตัวเองบนกระดานของเกมคนไม่ใช่ทุกการโจมตีที่เราต้องสวนกลับด้วยพลังบางครั้งการสะท้อนคำพูดของอีกฝ่ายกลับไปให้เขาได้ยินเองคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดลองนึกภาพคุณถูกใส่ร้ายในที่ประชุมคู่กรณีโจมตีเสียงดัง
และทุกสายตาหันมาที่คุณรอให้คุณโต้เถียงหรือปกป้องตัวเองแต่แทนที่จะตอบกลับอย่างร้อนแรงคุณกลับสบตาเขานิ่งๆแล้วพูดเพียงว่าคุณกำลังกล่าวหาผมหรือคุณกำลังบอกสิ่งที่ตัวเองทำอยู่กันแน่ทันใดนั้นห้องทั้งห้องเงียบลงคู่กรณีที่เคยดุดันกลับชะงักเพราะคำถามของคุณไม่ใช่การโจมตีแต่คือกระจกสะท้อนให้เขาเห็นพฤติกรรมตัวเองทำไมหลักการสะท้อนกลับถึงทรงพลังเพราะคนส่วนใหญ่ที่ชอบใส่ร้ายคนอื่นมักไม่เคยตระหนักว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เมื่อคุณสะท้อนคำพูดหรือพฤติกรรมของเขากลับไปอย่างสงบมันจะสร้างแรงกดดันทางจิตใจอย่างมหาศาลไม่ต้องขึ้นเสียงไม่ต้องเถียงไม่ต้องแก้ต่างยาวเหยียดแค่ถามสั้นๆสิ่งที่คุณพูดเป็นสิ่งที่คุณทำเองหรือเปล่าและปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคุณกฎสำคัญของจิตวิทยาสะท้อนกลับอย่าใช้อารมณ์ใช้เพียงน้ำเสียงเรียบแต่มั่นคงอย่าอธิบายยาวเพราะความสั้นกระชับจะคมกว่าปล่อยให้อีกฝ่ายรู้สึกถึงแรงกดดันจากตัวเองในสนามรบของจิตใจการทำให้ศัตรูสะท้อนตัวเองคือชัยชนะที่แทบไม่ต้องเปลืองแรงเมื่อคุณฝึกหลักการนี้ได้คุณจะพบว่าคนที่เคยใส่ร้ายคุณจะระวังมากขึ้นเวลาโจมตีคุณเพราะเขาจะรู้ว่าคุณคือกระจกใสที่สะท้อนทุกการกระทำของเขาหัวข้อที่ 9 แยกอารมณ์ออกจากสถานการณ์เพราะคนที่ใจเย็นที่สุดคือคนที่เห็นภาพชัดที่สุดทุกครั้งที่คุณถูกท้าทายอารมณ์จะพยายามกระซิบกับคุณว่าโต้กลับเดี๋ยวนี้มันจะเร่งเร้าให้คุณพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดทำสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วพอทุกอย่างจบลงคุณจะมองกลับมาแล้วพูดกับตัวเองว่าไม่น่าเลยนี่คือกับดักของอารมณ์มันทำให้เหตุการณ์เล็กๆลุกลามกลายเป็นไฟไหม้ที่เผาทุกอย่างลองนึกภาพเหตุการณ์นี้คุณถูกเพื่อนร่วมงานตำหนิอย่างแรงต่อหน้าคนทั้งทีมหัวใจเต้นแรงมือสั่นเสียงในหัวบอกให้คุณสวนกลับเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีแต่แทนที่จะทำตามสัญชาตญาณคุณสูดหายใจลึกนับ 1-10 ในใจแล้วมองสถานการณ์ด้วยสายตาที่สงบขึ้นคุณสังเกตได้ว่าคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความเครียดและความกลัวที่จะถูกเจ้านายดุตำหนิทันใดนั้นคุณเข้าใจนี่ไม่ใช่การโจมตีส่วนตัวแต่มันคือการระบายความอึดอัดในใจเขาเมื่อคุณแยกอารมณ์ออกจากสถานการณ์ได้คุณจะมองภาพได้กว้างกว่าและเลือกการตอบสนองที่ชันฉลาดกว่าเพราะอะไรคนส่วนใหญ่ถึงพลาดตรงนี้เพราะเราเรียนรู้ที่จะตอบสนองเร็วเกินไปเราคิดว่าการโต้กลับทันทีคือการแสดงความเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วการหยุดคือพลังที่แท้จริงหลักการแยกอารมณ์ออกจากสถานการณ์ถามตัวเองว่านี่คือปัญหาจริงหรืออารมณ์กำลังบิดเบือนมันลองถอยออกมา1 ก้าวมองเหตุการณ์ราวกับว่ามันเกิดกับคนอื่นตอบกลับเฉพาะสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลไม่ใช่สิ่งที่อารมณ์สั่งคุณจะพบว่าเมื่อคุณไม่ยอมให้ความโกรธความน้อยใจหรือความกลัวเป็นคนขับรถให้ชีวิตคุณจะเป็นคนเดียวในห้องที่ทุกคนเกรงใจเพราะคุณมองเกมได้ทะลุทุกมิติอารมณ์คือหมอกที่ทำให้เราไม่เห็นทางแต่ความสงบคือสายลมที่จะพัดหมอกนั้นออกไปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคุณฝึกสิ่งนี้ได้คนที่พยายามยั่วยุคุณจะรู้สึกหมดพลังเพราะทุกการยั่วยุของเขาไม่มีผลกับคุณและคนรอบตัวจะมองว่าคุณเป็นเสาหลักที่มั่นคงแม้ในวันที่สถานการณ์รอบข้างโกลาหลหัวข้อที่ 10 รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยเพราะชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การชนะทุกศึกแต่คือการชนะสงครามชีวิตในโลกของการต่อสู้ไม่ว่าทางธุรกิจการเมืองหรือแม้แต่ความสัมพันธ์คนที่คิดว่าต้องชนะทุกครั้งมักเป็นคนที่ล้มเร็วที่สุดเพราะชีวิตจริงไม่ใช่สนามที่เราเดินหน้าอย่างเดียวบางครั้งการถอย1 ก้าวคือกลยุทธ์ที่ทำให้คุณได้เห็นทั้งกระดานลองนึกภาพเหตุการณ์นี้คู่กรณีในที่ทำงานกำลังพยายามใส่ร้ายคุณต่อหน้าหัวหน้าคุณรู้ทุกข้อมูลที่สามารถใช้โต้กลับให้เขาหมดทางสู้ได้ทันทีแต่คุณกลับเลือกที่จะยิ้มแล้วพูดเพียงว่าผ
ผมเข้าใจว่าทุกคนมีมุมมองที่ต่างกัน เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังนะครับ ในสายตาคนอื่น คุณอาจดูเหมือนยอมถอย แต่จริงๆ แล้ว คุณกำลังทำให้ทุกคนเห็นว่า ใครกันแน่ที่ใจร้อนและควบคุมตัวเองไม่ได้ทำไมการถอยถึงทรงพลัง เพราะการถอยไม่ได้หมายถึงการพ่ายแพ้ มันคือการเก็บพลังไว้ในศึกที่คุ้มค่ากว่า คนที่เก่งจริงรู้ว่าไม่ต้องชนะทุกครั้ง แต่ต้องไม่เสียศูนย์ บางครั้งการเงียบคือการพูดที่เสียงดังที่สุด บางครั้งการถอยคือการก้าวขึ้นสูงกว่าที่เคยยืน กฎแห่งการถอยอย่างผู้ชนะ ถอยเมื่อรู้ว่าศึกนี้ไม่คุ้มที่จะเปลืองพลัง ถอยเพื่อดูจังหวะของอีกฝ่ายแล้วกลับมาใหม่อย่างเหนือกว่า ถอยเพื่อเก็บพลังไว้ต่อสู้ในสนามที่คุณเลือกเอง ไม่ใช่สนามที่คนอื่นลากคุณเข้าไป ลองถามตัวเองทุกครั้งก่อนจะปะทะว่าศึกนี้ถ้าชนะแล้วจะได้อะไร ถ้าแพ้แล้วจะเสียอะไร ถ้าไม่จำเป็นต้องสู้เลยมันไม่ดีกว่าหรือ ผลลัพธ์ของคนที่รู้จักถอย เขาไม่หมดพลังไปกับการพิสูจน์ตัวเองในทุกเรื่อง เขาเลือกสนามรบของตัวเองและชนะในสิ่งที่สำคัญจริงๆ คนรอบข้างจะเริ่มเคารพไม่ใช่เพราะเขาโวยวาย แต่เพราะเขาสงบอย่างมั่นคง การยอมแพ้ในศึกเล็กๆไม่ได้ทำให้คุณแพ้สงคราม แต่การเอาแต่ชนะทุกครั้งนั่นแหละที่จะทำให้คุณพ่ายแพ้ในที่สุด ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ผมอยากจะขอบคุณที่ให้โอกาสเสียงสงบแบบนี้ได้เข้าไปในใจของคุณจำไว้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องโวยวายไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองทุกครั้งเพราะในเกมจิตวิทยาคนที่สงบที่สุดคือคนที่ได้เปรียบทุกครั้งถ้าวันนี้คุณกำลังเจอคนเจ้าเล่ห์หรือสถานการณ์กดดันลองนำกลยุทธ์เหล่านี้ไปใช้แล้วคุณจะพบว่าบางทีแค่เปลี่ยนวิธีคิดโลกทั้งใบก็เปลี่ยนตามไปด้วยถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณได้มุมมองใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณห่วงใยเพื่อที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างมีสติและพลังใจแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ